มาต่อ EP 2 ของจิ๊กซอว์กล่องจุ่มกันครับ EP ที่แล้วที่เราต่อเสร็จไปก็คือ Lego Minifigure Hot Dog นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสีน้ำเงินเราจะได้อะไร ก็เหมือนเดิมเราเริ่มที่แยกสีแยกขอบนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ Secret อีกแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวมาดูว่าต่อเสร็จแล้วจะออกมาเป็นตัวไหนสำหรับคนที่ถามว่าจะไปหาจุ่มน้องได้ที่ไหน ต้องขอโทษจริงๆครับ อันนี้ได้น้องมานานแล้วนะครับ จากร้านจิ๊กซอว์ที่โคเปนเฮเกนครับ จากที่เสิร์ช Google ดูนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจุ่มน้องอาจจะต้องสั่งมาจาก eBay หรือไม่ก็อาจจะต้องหาคนรับหิ้วมานะครับ แล้วก็ที่ถามว่าจิ๊กซอว์นี้มันง่ายยังไงนะ สังเกตที่แบ็กกราวน์นะครับ จิ๊กซอว์ที่ง่ายเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีพื้นสีเดียวกันเยอะๆ อันนี้เขาก็ทำแบ็กกราวน์มาให้เป็นแบ็กกราวด์ไล่สีขึ้นไปนะครับแล้วก็ด้วยสมอง7 ขวบของเราก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นอะไร เป็น birthday cake party people เหรอ มาคู่กันก็จะกลายเป็น sausage party หรือเปล่านะ ขอบคุณที่ติดตามครับ